สวัสดีครับผมช่างณแอร์ซอฟนะครับผมหรือตามเพจณแอร์ซอฟนะครับผมก็เร็วๆนี้จะมีช anel นะครับผมทาง YouTube ฝากกดไลค์และติดตามกันด้วยนะครับผมทางช anel ของณแอร์ซอฟกันนะครับก็จะมีการรีวิวBB กันแต่ละรุ่นแต่ละกระบอกนะครับว่าใช้งานยังไงดูแลยังไงแล้วก็แต่ง modify ยังไงนะครับผมสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้แล้วก็เพจ channel ตามข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ